กราบสวัสดีครับพบกับพวกเราคันที่บอยนะฮะไม่ใช่สิวันนี้เป็นก้อยนัตตี้ดีมไหนใครก้อยนัตตี้กับดีมและนี่ก็คือเป็นแขกที่เชิญมาบนรถใช่ไหมใช่วันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนแนวจากที่ต้องไปเดินป่าเดินผาผจญภัยเปลี่ยนแนวเลยมาเป็นเที่ยวชุมชนกันบ้างนะครับซึ่งชุมชนที่เราเลือกมาในวันนี้ก็คือชุมชนบ้านเคียนนะครับเพราะว่าชุมชนบ้านเคียนเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเชิงประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายเลยดังนั้นวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยว7สถานที่ประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านเคียนกันวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแค่พวกเรา4คนเท่านั้นเรามีไกด์ด้วยคือไกด์วาทินไกด์โกนิสถ้าดูคลิปเราบ่อยๆก็จะเห็นหน้าไกด์วาทินนะครับหรือไกด์โกนิสนี่แหละวันนี้รับหน้าที่เป็นไกด์นะเพราะฉะนั้นข้อมูลวันนี้ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดจากการไกด์โกนิสนะวันนี้ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับเราก็ต้องมาเติมพลังให้ร่างกายกันก่อนนะฮะเมื่อท้องอิ่มเราก็จะได้มีแรงเดินเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยู่กันที่ร้านกาแฟโบราณกลับไปที่นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เปิดมา150 ปีแล้ว5รุ่นแล้วนะครับจนถึงปัจจุบันก็สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นร้านของชำใช่ไหมไกด์ไปถามไกด์โม้หน่อยเดี๋ยวก่อนถึงไกด์ คือไกด์ผู้ช่วยไกด์เราถึงร้านเราก่อนถึงไกด์ก็คือได้ชมดีสำหรับร้านกาแฟแปะจ๋องก็เป็นร้านที่เปิดมา100 กว่าปีแล้ว เดิมทีเริ่มแรกก็คือเปิดเป็นร้านของชำแล้วก็มาเป็นร้านกาแฟ ทุกวันนี้ก็เป็นทั้งร้านของชำและร้านกาแฟเปิดตั้งแต่ตี 5จนถึง6 โมงเย็นที่นี่เนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงชื่อดังมากนะครับถ้าไม่เชื่อลองดูนะครับรถผ่านไปผ่านมาโคตรดังเลยฉันมาทำอะไรที่นี่ไว้อะไรให้มุกข้าพเจ้าไกด์เคยมากินที่นี่ไหมไกด์นิดวันนี้เคยครับตอนเด็กๆผมก็พามาบ่อยแล้วก็พอมาวันนี้ความรู้สึกก็เหมือนวันนั้นเลยตอนเด็กๆยังกินกาแฟไม่ได้ตอนนั้นกินไมโลนะครับแล้วก็วันนี้กินกาแฟแล้วโตแล้วความรู้สึกก็เหมือนตอนเด็กๆเลยก็ทุกอย่างเขายังคงความเป็นดั้งเดิมเอาไว้เมื่อกี้ตอนเดินเข้าร้านมาบอกแปะเขาว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะเพื่อสุขภาพA few moments later หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้วเราก็พร้อมที่จะไปรับพรรับบุญกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่แรกกันเลยไปเลยจ้าและตอนนี้สถานที่แรกนะครับเราอยู่กันที่วัดพระทองหรือวัดพระพุทธนะฮะสถานที่นี้มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ยังไงบ้างครับไกด์ครับสำหรับวัดพระพุทธหรือวัดพระทองเนี่ยก็เป็นวัดที่อยู่คู่จังหวัดภูเก็ตมายาวนานเป็นวัดที่มีความศรัทธาของเหล่าชาวจีนในอดีตที่เข้ามาเป็นกุลีทำเหมืองแร่ในภูเก็ตเขามีความเชื่อว่าพระทองหรือพระพุทธองค์นี้เป็นพระที่มาจากเมืองจีนนะครับมาทางเรือสำเภาแล้วก็เรือมาอับปางหลังจากนั้นเกิดการโกงตัวของแผ่นดินเกิดเป็นเกาะภูเก็ตอันนั้นก็คือเป็นความเชื่อตามตำนานเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วว่าพระองค์นี้มาจากเมืองจีนชาวจีนก็เลยนิยมมาไหว้พระที่นี่ปัจจุบันก็คือมีพระพุทธ2 องค์นะครับองค์ซ้ายก็คือเอาไว้ให้เราไหว้ก็คือองค์ที่ครอบองค์จริงและองค์ขวาไว้สำหรับปิดทองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าที่แรกเป็นแล้ววัดพระพุทธหรือวัดพระทองนะครับเดี๋ยวเราจะไปสถานที่ที่2อยู่ไม่ไกลมากขับรถไปประมาณ5 นาที5 minutes later ถึงแล้วสถานที่ที่2ก็คือวัดพระนางสร้างมาเดินมาเลยจ้าลูกทัวร์
เราไปที่ไหนครับไกด์ เราจะไปโบสถ์มหาอุดกัน โบสถ์มหาอุด ไป คือ ทางนี้ก็คือเป็นโบสถ์เก่า แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยโบสถ์มหาอุดมีไม่เยอะก็คือเป็นโบสถ์ที่ไม่มีประตูหลังเขาชอบใช้ทำของกันทำของขลังเนี่ยต้องทำที่โบสถ์มหาอุด ข้างในเนี่ยก็จะติดป้ายว่าห้ามจุดธูปเทียนบูชานะครับแต่เข้ามากราบได้ แต่ที่เราจะจุดธูปเทียนไหว้เดี๋ยวเราไปกันข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ให้เราเข้ามาไหว้ใช่ไหมก็จะไม่ได้ไปปักธูปอะไรข้างในนะครับ ก็จะเป็นกระถางอยู่ข้างนอกอาจจะเดินไปนิดนึงกระถางธูปปักเทียนข้างนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดอกไม้เข้าไปกราบพระพุทธรูปข้างในที่นี่เขาให้เซียมซีโดยการยกช้างเหรอ เซียมซีนั้นก็โป้ยปกติแต่ว่าการแบบว่าอธิษฐานขอแล้วก็ยกช้างด้วยนิ้วก้อยนิ้วเดียวถ้าทำสำเร็จก็จะมีความเชื่อว่าจะเป็นจริง ยกมานะมันก็ขวาที่อธิษฐานจะเป็นจริงนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานที่ที่ 3 วัดม่วงโกมารพัฒน์ สำหรับวัดม่วงโกมารพัฒน์นะครับมีจุดสนใจที่น่าสำคัญ จุดสนใจที่น่าสำคัญก็คือศาลาจตุรมุขนะครับ จุดสำคัญที่น่าสนใจ จุดสนใจที่น่าสำคัญ จริงเหรอ จุดสำคัญที่น่าสนใจก็คือศาลาจตุรมุขซึ่งมีรูปหล่อของย่าจันย่ามุกเป็นท่านั่งอยู่ข้างใน ส่วนความสำคัญของวัดม่วงโกมารพัฒน์ที่เกี่ยวข้องกับสงคราม9ทัพในอดีตก็คือเป็นที่ที่ไว้ฝึกทหารรวมถึงทำของขลังที่ใช้ในการรบอีกจุดที่น่าสนใจก็คือพระพุทธรูปทำจากดีบุกองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่พระพุทธมณีสีถลาง งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้ย่าไหว้พระกันดีกว่านะจ๊ะเมื่อกี้เราไหว้ย่ากันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระพุทธรูปดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ที่นี่ที่เดียว หลายๆคนที่มาปุ๊บไหว้ยามุกยาจันทร์เสร็จก็จะกลับเลยใช่ไหมครับ แต่จะมีอีกที่หนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะมาไหว้นะครับ ก็คือสุสานแม่หมาเสียบางคนอาจไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วท่านเป็นแม่ของยามุกยาจันทร์อีกทีนึงนะครับซึ่งสุสานของท่านเนี่ยอยู่ข้างในเดินตรงเข้ามาอีกประมาณสัก500 เมตรจากวัดม่วงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันสุสานแม่หมาเสียนะครับสถานที่ 4ก็เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วโอเคครับก็เรียบร้อยกับสถานที่ที่ 4ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องหาอะไรทานกันแล้วนะฮะเพราะเป็นเวลาเที่ยงและเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีว่าสถานที่ที่ 5 คือที่ไหน และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมจีนจีนริวที่นี่ก็คือน้ำยาแกงปูแกงปลาแกงอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยแล้วแต่เลือกเลยนะผมก็จะกินอะไรที่มันไม่ค่อยเผ็ดอย่างเช่นน้ำพริกแล้วก็ผักเนี่ยบริการตัวเองนะครับผักมีเยอะมากตักได้ตามใจเลย 1 hour later. สถานที่ที่ 5 เรือนย่ามุกย่าจันทร์หรือเป็นบ้านท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรที่เขาสร้างขึ้นมาบูรณะใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีศาลอยู่เดี๋ยวเราจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่ตรงนี้
นี้เป็นสถานที่เดิมนะคะของบ้านท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ค่ะ บ้านหลังนี้เราสร้างขึ้นมาเมื่อปี 57-59จะได้รำลึกถึงคุณงามความดีของท่าน แล้วก็จะได้รู้ตำแหน่งว่าบ้านท่านนั้นอยู่ที่นี่จริงๆค่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ ไปชมว่าบ้านย่าเรามีอะไรบ้าง แล้วก็ข้างบนก็จะมีรูปปั้นจำลองของย่าเป็นเรซินเชิญค่ะ ได้ครับขอบคุณครับ ค่ะ ไปข้างบนกันจ้า จากบ้านย่าเดินมานี่ก็นิดเดียวก็จะถึงนบนางดักคืออะไรไหนไกด์เล่าให้ฟังหน่อยถ้าไกด์เล่าผิดนี่ถีบไกด์นะ ในอดีตนะครับตอนสมัยในหลวงรัชกาลที่ 1 ตอนที่เกิดเหตุการณ์สงคราม9 ทัพพม่าที่บุกมาตั้งค่ายเนี่ยการเดินทางเขาใช้เรือเขาก็เลยคิดค้นวิธีกั้นน้ำคลองบางใหญ่เพื่อให้คลองเหือดแห้งพม่าเคลื่อนทัพลำบาก รวมถึงมีการผันน้ำลงไปในนาทำให้ชาวพม่าออกมาขโมยนาของชาวบ้านเนี่ย ก็คือ ลำ มา บาก เก็บเกี่ยวข้าวไม่ได้ ใช่ครับ เพิ่มเติมนะครับจากป้ายประวัติที่เขียนเอาไว้นบนางดักเป็นเขื่อนแรกของประวัติศาสตร์เลยนะครับในประเทศไทยที่ใช้วิธีการกั้นน้ำเป็นเครื่องมือในการรบ ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เวลากันนานที่สุดนะครับตั้งแต่ไปทุกสถานที่มานะครับเพราะตอนนี้ล่อไปประมาณ 3-4 พันรูปแล้ว 2,000 years later. สถานที่ที่ 6 ทุ่งถลางชนะศึกหรือว่านาหลวง ทุ่งถลางชนะศึกในอดีตเรียกว่านาหลวงครับแล้วก็ช่วงที่ทำศึกสงคราม9 ทัพตอนนั้นตำแหน่งตรงเนี้ยมองเห็นค่ายพม่าก็เรียกกันว่าโคกพม่าครับตรงนี้ก็คือเราจะเห็นว่าย่าจันกำลังถือตำราพิชัยสงคราม ส่วนน้องสาวย่ามุกก็กำลังถือดาบ2 เล่มหนึ่งเป็นของท่านเองและอีกเล่มหนึ่งก็คือของพี่สาวแล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกสาวแล้วก็ลูกชายของย่าจันก็คือแม่ปรางแล้วก็นายเทียนครับนายเทียนคือคนที่ถือปืนแม่ปรางคือคนที่สะพายเป้จริงๆไม่ใช่เป้ ก็คือฉลองปืนนะครับ2 กระบอกนี้มีความสำคัญในชัยชนะครั้งนั้นมากเพราะว่าปืนใหญ่ในยุคนั้นมันหายากด้านซ้ายชื่อแม่นางกลางเมืองส่วนปืนกระบอกขวาชื่อพระพิรุณสังหารครับเรียบร้อยกับทุ่งถลางชนะศึกนะครับใกล้ๆกันเนี่ยเดินไปอีกนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสถานที่ที่7 สถานที่สุดท้ายของเรานะครับจากอนุสรณ์สถานทุ่งถลางชนะศึกเดินมาสักประมาณ200 เมตร ก็จะถึงศาลท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทร เป็นยังไงกันบ้างครับกับ7 สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านเคียนนะครับใครที่มาภูเก็ตบ่อยๆเที่ยวทะเลจนเบื่อแล้วลองเปลี่ยนแนวมาเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แบบนี้บ้างนะครับนอกจากเราจะได้ความรู้ในเชิงประวัติศาสตร์แล้วเรายังได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกันอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราคันที่บอยขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับชิบหายเลยนะมาไหว้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มันเอิด